อินไบไทยหลังสวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะ Hello everybody วันนี้ยายก็จะทำตามคำขอนะคะ คือมีคนหลายคนถามว่ายายเจอกับแฟนยายได้ยังไงยายก็มีความรู้สึกอายนะคะที่แบบตัวเองก็จะ50แล้วเนี่ยมานั่งเล่ามัน16 ปีมาแล้วนะคะที่ยายเจอกับแฟนยายเนี่ยอายุห่างจากยายนะคะ6 ปียาย49แฟนยาย43ซึ่งตอนที่เจอกันย้อนไป16 ปียายก็เขาก็เพิ่ง28มั้งยายก็34 35อะไรเงี้ยก็มาฟังกันค่ะว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงนะคะแฟนยายเดี๋ยวยายจะบอกก่อนนะคะแฟนยายเนี่ยทำกราฟิกดีไซน์นะคะทำกราฟิกดีไซน์เราไม่มีลูกด้วยกันเพราะว่าเราตกลงปรงใจกันแล้วว่าเราจะไม่มีลูกนี่เป็นคำถามที่เยอะมากเลยนะคะเขาก็บอกว่ามีพี่โอ๊ตกับคามิล่าก็พอแล้วนั่นแหละค่ะมาฟังกันว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยสามีหลายคนถามยายว่ายายเจอกับสามีได้ยังไงมันเป็นเรื่องตลกมันเป็นเรื่องที่พูดไปมันเหมือนนิยายหรือเปล่าแต่ยายว่าชีวิตรักทุกคนมันก็เหมือนนิยายแหละเราเจอกันยายกับแฟนเจอกันในดิสโกเทคนะคะซึ่งมันเป็นวันหนึ่งที่ความรู้สึกของยายนางตอนนั้นซิงเกิลมัมช่วงนั้นมีถามว่ามีผู้ชายผ่านเข้ามาในชีวิตไหมมีค่ะแต่ก็เป็นผู้ชายที่แบบว่าจะมาซ้ำเราอย่างเดียวเงี้ยคืออยากลองแล้วก็คือคนเดนมาร์กเขาต้องลองก่อนนะคะเขาต้องซ้ำกับเราก่อนถ้าไม่ซ้ำกับเราแล้วแบบอันนี้18 บวกนะคือเราจะต้องมีอะไรเขาก่อนเขาถึงจะยอมเรียนรู้เรานะคะอยู่ดีๆจะมาเป็นป๊อปปี้เลิฟแบบว่ารักกันโทรศัพท์คุยกันอย่างนี้ไม่มีนะคะที่เดนมาร์กคือคุณจะต้องไปลองอยู่กินอยู่นอนอยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะให้รู้ว่าเข้ากันได้ไหมอะไรอย่างนิสัยอะไรพวกเนี้ยยายก็เหนื่อยที่แบบว่าโอ๊ยเวลาที่เราเข้าในเมืองทุกครั้งเนี่ยมันก็จะมีผู้ชายเข้ามาก็ลีก็ต่อเมามาบ้างอะไรมาบ้างอยากจะโซเดมาคอมเราอย่างเดียวอย่างเงี้ยอืมคือมันก็เลยทำให้ยายเหนื่อยหนาละอาใจกับอีพวกผู้ชายพวกเนี้ยมีอยู่วันหนึ่งยายเข้าดิสโกเทกกับเพื่อนยายก็บอกว่าวันนี้จะไม่สนใครจะไม่หาแฟนจะไม่ยุ่งไม่เกี่ยวจะดื่มแล้วก็สนุกกับเพื่อนสาวคนนี้คนเดียวจบนี้นะคะ3-4 ทุ่มดิสโกเทกที่นี่เขาเปิดค่อนข้างดึก3-4 ทุ่มก็ไปหาเที่ยงคืนไปเนี่ยก็จะเริ่มมีดิสโกเทกเริ่มเต้นเริ่มอะไรแต่3-4 ทุ่มก็จะเป็นพวกบาร์นั่งอย่างพวกยายก็เข้าไปนั่งกินกันนั่งดื่มกันได้2-3ดื่มสักพักหนึ่งมีผู้ชายคนหนึ่งมีคนมาสะกิดหลังยายก็หันไปด้วยความที่ยายเหนื่อยหนาละอาใจกับการมีคู่ครองหรือว่ามีแฟนอย่างเงี้ยวันไนท์สแตนเงี้ยยายไม่ชอบยายก็เลยโอ๊ยมาอีกแล้วยายก็เลยทักแกเป็นภาษาอังกฤษแกทักเป็นภาษาอังกฤษบอกไปว่าฮะอะไรอย่างเงี้ยน่ะแกก็ฮัลโหลมายายก็ฮัลโหลแล้วยายก็ไปโกหกแฟนยายนะคนที่สะกิดน่ะก็คือแฟนยายก็เลยพูดภาษาอังกฤษกับแกด้วยความที่แบบไม่อยากจะติดต่อแล้วคือฮัลโหลแล้วก็จบอย่างงี้นะแต่แกไม่จบแกก็แบบมาก็ลิก็ต่อเราแบบจีบเราอยู่งั้นน่ะฉันซื้อดื่มให้เธอไหมเราก็คุยกันติดต่อกันเป็นภาษาอังกฤษนะคะพอแล้วยายก็หลอกแกบอกว่าฉันเพิ่งมาอยู่เดนมาร์กได้3 เดือนแกก็เหรออืมฉันมาเที่ยวอย่างเงี้ยนะแล้วคนที่นี่จะถามว่ากลัวไหมคนมาเที่ยวไม่เพียงแต่ว่าเขาจะได้ไม่ต้องสนใจเราเพราะเขาขี้เกียจที่จะลงไปแต่งงานกับเรานู่นนี่นั่นทำเอกสารอะไรยายคิดอย่างนี้ของยายคนเดียวไงแต่แฟนยายแกก็ดื่มตุยๆแล้วแกก็ไม่ยอมไปไหนแกก็นั่งคุยกันทั้งคืนนั่นแหละคุยกันไปคุยกันมาก็เลยก็ก็นิสัยดีเขาก็สุภาพแต่อะไรอย่างหล่อด้วยยายว่าโอ้ยหล่ออย่างนี้มาจีบยายยายว่าจะให้โอกาสเขาดีไหมก็คิดนะคิดแหมเล่นตัวอายุเท่าไหร่ละเสร็จแล้วก็ออกไปเต้นสโลว์ซบกันพอออกไปเต้นสโลว์ซบกันสักพักอย่างเงี้ยก็กลิ่นตัวผู้ชายคนนี้คุ้นๆวะทำไมกลิ่นเขาเหมือนแบบกลิ่นไทยๆเหมือนกินกระบูนพิมเสนอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วอีตอนสโลว์โซฟกันนะยายก็กลิ่นไทยมากเลยอะรู้สึกแบบว่าเข้าไปในวังวนยังไงไม่รู้พอสนิทกันนะคะยายก็เลยถามเขาตอนที่เป็นแฟนกันแล้วฉันถามเลยเถอะคุณใช้น้ำหอมอะไรแฟนยายบอกเฮ้ยฉันไม่ได้ใช้วันนั้นอะฉันปวดหัว
ฉันเลยทายาหม่องตาเสือ11ตัวตาเสือดาวอะไรเงี้ยยายก็ถึงว่าสิกลิ่นเธอน่ะไทยแต่ว่าฉันก็ชอบนะยายบอกยายหลงรักแกก็เพราะไอ้กลิ่นยาหม่องนี่แหละทำพิษยายจากนั้นตี 3ตี 4บาร์ก็จะปิดใช่ไหมคะมันก็ได้เวลาละนั่นก็คือการตัดสินใจว่ายายจะเสียสาวไหม คนที่นี่นะคะคนเดนมาร์กเวลาที่เขาจะชวนผู้หญิงเนี่ยเขาจะสุภาพนะคะคำเชิญที่จะไปโซดีมาคมกันนั่นก็คือไปดื่มกาแฟบ้านผมไหมถ้าได้ยินคำนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่เวลาที่คุณออกไปกินออกไปดื่มนะคะนั่นหมายถึงเขาชวนคุณไปซ้ำหรือไปโซเดมาคอมนั่นเอง ใหญ่ก็เลย อุ๊ย ชวนละ โดนแน่ๆคืนนี้อะไรอย่างเงี้ยเธอต้องเป็นของฉันแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย คิดไป แต่แล้วก็ไปนะ แล้วก็ขึ้นแท็กซี่ไปกำลังนั่งแท็กซี่ แล้วก็รัดเข็มขัด ก็นึกขึ้นมาได้ โอ๊ย สติมาปัญญาเกิด นึกขึ้นมาได้ก็เลยบอกแกบอกว่า หันไป กลัวแบบ ไม่รู้อะกลัวแบบคิดว่า กลัวยังกลัวยังกลัวที่จะอกหักหรือว่ากลัวที่จะโดนวันไนท์สแตนไงไอ้อารมณ์ตรงนั้นมันก็มาด้วยโอ๊ยไม่ไปดีกว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งเราเป็นคนไทยไม่อยากให้ใครพูดว่าเจ๊กลากไปไทยลากมาอย่างนี้นะยายก็คิดคำนี้นะก็เลยบอกเขาฉันขอกลับไปดูลูกนะฉันไปกับคุณไม่ได้หรอกลูกฉันอยู่ที่จริงอะลูกยายอยู่กับเพื่อนแล้วก็คามิล่าเขาอยู่กับย่าเขานะคะซึ่งยายก็กลับบ้านไปนอนคนเดียวนั่นแหละแต่โกหกเขา เสร็จแล้วยายก็ลงจากแท็กซี่ไปพอลงจากแท็กซี่ไปวันนั้นนะมันเป็นเดือนพฤศจิกาปี2014ตั้งแต่2014ไปแล้วพ่อเลี้ยงยายก็มาเสียนะคะตอนปลายปลายปีตอนปลายเดือนธันวายายก็ต้องได้กลับเมืองไทยปี2015เดือนมกรากลับไปอยู่เมืองไทย3 เดือนจนถึงเมษา3 เดือนกว่าก็กลับมาจนพี่โอได้ซ้ำชั้นนะคะไปนานมากพี่โอได้ซ้ำชั้นม.2อู้โกรธยายมากแต่ก็เป็นผลดีที่พี่โอ๊ตแบบโอเคได้ภาษาเพิ่มขึ้นแล้วก็เรียนง่ายขึ้นอย่างนี้นะตอนแรกก็โกรธแม่เพราะเราไปเมืองไทยกันนานหลังจากลงจากแท็กซี่วันนั้นนะคะเชื่อไหมคะยายไม่เคยลืมแฟนยายเลยแฟนยายเขาจะมีลักษณะพิเศษนั่นก็คือเขามีหนวดเขาจะไว้หนวดตลอดเวลาไว้หนวดไว้เครายายก็เลยแบบโอ้ยทำยังไงจะเอาผู้ชายลบผู้ชายคนนี้ออกจากหัวให้ได้คือยายก็ไม่รู้ว่าเราเป็นคู่กันนะเนาะคนเรามันเป็นคู่กันมันก็คือแบบเป็นอะไรที่เขาฝังอยู่ในหัวยายตลอดเวลาตั้งแต่เดือนพฤศจิกามาทุกวันเลยยายก็เลยบอกเพื่อนยายคนที่ไปในเมืองด้วยวันนั้นอ๋อแล้วมันยังมีเรื่องตลกอีกเรื่องหนึ่งตอนที่ว่าอยู่ในดิสโกเทกอะมันมีผู้ชายเมาอยู่คนหนึ่งเดินมา ยังไงไม่รู้อีท่าไหนไม่เหยียบนิ้วโป้มาเหยียบเท้าใหญ่มาเหยียบนิ้วโป้ตีนใหญ่ยายก็ร้องแล้วก็ด่าเขาสนั่นดิสโกเทกเลยนะคะด่าเขาเป็นภาษาเดนมาร์กฟอร์แฟนอะไรอย่างเงี้ยชัดมากแฟนยายก็เลยบอกเอ้าคุณเพิ่งมาอยู่ไม่ใช่บอกคุณคือพูดชัดแท้เพื่อนยายก็รีบบอกเลยนะคะเอ้ยฉันสอนเขาเองคุณก็รู้คำไม่ดีนะคนเรามันจะจำง่ายอะไรอย่างเงี้ยรอดไปก็โกหกเขานะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเออพอยายกลับจากเมืองไทยอ่ะยายก็ถามเพื่อนยายแล้วก็สั่งกันไว้ด้วยนะก่อนไปก่อนมาอะไรเงี้ยสั่งเพื่อนเฮ้ยถ้าเห็นตาหนวดนะเห็นแฟนยายเนี่ยสะกิดไว้ให้หน่อยนะฉันลืมเขาไม่ได้ฉันกระโดดออกจากแท็กซี่ก็คือพูดกันเป็นภาษาเพื่อนนะมึงช่วยหามึงช่วยดูดูตาหนวดให้หน่อยนะถ้าเห็นแกเดินผ่านไปผ่านมา คือเพื่อนยายคนเนี้ยเขามีร้านเอเชียขายของขายอาหารไทยอยู่ในนั้นนะคะอยู่ในถนนคนเดินในที่ชุมชนเลยคือทุกคนคือเขาจะ เขาจะจอดรถไว้ที่นั่นแล้วก็เดินเข้าไปในเมืองกัน เสร็จแล้วมีอยู่วันหนึ่งยายก็สั่งเพื่อนไว้ถ้าเห็นตาหนวดมึงโทรมึงขอที่อยู่อะไรกูด้วยนะขอเบอร์โทรด้วยเพื่อนก็รับปากเสร็จแล้วยายก็เล่าให้เพื่อนฟังกูว่าคืนนั้นน่ะ กูกระโดดรถแท็กซี่กูไม่อยากไปกับเขาเสร็จแล้วเพื่อนหนูหน้าอย่างมึงนี่นะกระโดดแท็กซี่สวยเลิศได้เสร็จแล้วเนี่ยกูไม่น่ากระโดดเลย
ลืมเขาไม่ลงเลย เพื่อนเลยบอกเพื่อนยายเลยบอกเดี๋ยวกูจะดูให้ เสร็จแล้วเพื่อนยายก็โทรไปหายายที่เมืองไทยเฮ้ยกูเจอไอ้หนวดวันหนึ่งนะคะตอนนี้ช่วงยายอยู่เมืองไทยเหรอมึงขอที่อยู่ให้กูไหมไม่รู้เดินหายไปไหน วิ่งออกไปไม่ทันพอดีลูกค้าเข้ามาในร้านกำลังขายของอยู่ กูวิ่งออกไปแล้วตาหนวดก็หายไปเลยไม่รู้หายไปไหน แล้วพอยายอยู่กับแฟนยายเนี่ยเลยถามวันนั้นน่ะ เพื่อนที่เธอเดินไปอ่ะอยู่ในเมืองนั้นน่ะเธอเดินไปไหนเหรอเพื่อนฉันหาเธอไม่เจออ๋อฉันไปหาหมอฟันอยู่ข้างร้านเพื่อนยายค่ะมันเป็นบันไดขึ้นใช่ไหมพอเป็นประตูเข้ามาแกก็เข้าไปในร้านหมอฟันเลยแล้วก็ขึ้นชั้นบนอย่างเงี้ยโอ้ถึงว่าก็ต้องหาเธอไม่เจองั้นก็ต่อไปจนกระทั่งยายกลับมาจากเมืองไทยนะคะมาอยู่เดนมาร์กกลับมาใหม่ ก็ละพฤศจิกนะเมษาพฤษภามิถุนากรกฎากรกฎาเนี่ยมันเป็นหน้าฤดูช้อนมิถุนากรกฎาจะเป็นฤดูช้อนกุ้งนะคะที่ยายเคยพาไปเกาะเกาะนึงอะไปช้อนกุ้งช้อนปูนั่นแหละยายก็ไปอยู่เกาะนั้นกับเพื่อนไปเยี่ยมเพื่อนแล้วก็ไปช้อนกุ้งไปสนุกตามภาษายายพาลูกพาอะไรไปด้วย แล้วโทรศัพท์เพื่อนยายก็กริ้งขึ้นมา เฮ้ยกูมีข่าวดีมาบอกมึงล่ะอะไรบอกมาเร็วๆนี่กูไปเจอตาหนวดมึงแหละบอกเงี้ยเฮ้ยมึงไปเจอเขาที่ไหนไปเจอที่บิลค่ะเขากำลังซื้อบิลค่ะคือห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดที่ยายชอบพาไปเดินซื้อของซื้ออะไรนะคะถ้าใครดูในคลิปอะเสร็จแล้วเหรอเขากำลังซื้อพิซซ่าอยู่ก็เลยไปขอนามบัตรเขาแล้วก็ถามเขาว่าเธอจำผู้หญิงคนนั้นได้ไหมที่เขาจะไปกับเธอแล้วเขาไม่ไปคืนนั้นน่ะเขาบอกจำได้ เขาขอเบอร์เขาขอเบอร์โทร แกก็ยื่นนามบัตรให้เลยค่ะ และแล้วยายก็ได้โทรไปหาพี่หนวดกริ้งไปสารภาพบาปฮัลโหลแล้วก็คุยกันเป็นภาษาเดนมาร์กนะคะเขาก็บอกเอ้าคุณพูดภาษาเดนมาร์กได้เหรอโอ้ดิฉันมาอยู่8 ปีแล้วค่ะโกหกเขาแล้วก็ขอโทษเขาเพราะคนเดนมาร์กเกลียดที่สุดคือคนโกหกแล้วก็บอกเหตุผลเขาฉันขอโทษด้วยนะที่ฉันโกหก ฉันไม่ได้ตั้งใจโกหกแต่ก็เล่าให้เขาฟังแหละความที่เบื่อหน่ายละอาใจวันไนท์สแตนนั่นแหละยายก็เลยบอกเขาอ๋อโอเคผมเข้าใจแต่เขาก็ชมยายนะหลังจากที่เราไอ้นี่กันเขาบอกดีนะคุณเล่นตัวนะคุณไม่มากับฉันคืนนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็บ่งบอกให้เขารู้ว่าเราไม่ง่ายแต่ก็ได้ไม่ยากน้ำหน้าเสร็จแล้วหลังจากคุยกันเสร็จยายก็เลยคุยกับเขาถามเขาเออ ฉันอยากจะเชิญคุณมาดื่มกาแฟบ้านฉันด่วนกรุณามาดื่มกาแฟบ้านฉันด่วนเชิญเขามาโซเดียมาคอมวันนั้นและแล้ววันนั้นพี่หนวดก็ตกเป็นของยายนี่แหละค่ะที่ยายไปเล่าที่ไหนยายเล่ามารู้สึกจะ3-4 ครั้งแล้วนะคะไม่ว่าอยู่ใน Facebook ไม่ว่าอยู่ใน YouTube ตอนช่วงไลฟ์นะยายจะชอบละยายจะชอบเล่า มันเป็นอะไรที่เล่าแล้วเล่าอีกแล้วก็มันก็เหมือนเดิมมันก็จะสนุกเหมือนเดิมมันเป็นอะไรว่าเฮ้ยการเจอกันแต่ละครั้งเนี่ยมันมันทำให้เวลาที่ยายเล่ายายมีความรู้สึกเหมือนวันนั้นมันเกิดขึ้นอีกครั้งมันสาวอีกครั้งอย่างนี้นะแล้วเขาก็งงแล้วจะโกหกทำไมไม่พูดภาษาเดนมาร์กไปเลยอย่างนี้นะแต่ดีหน่อยที่เขาเข้าใจเขาไม่โกรธเราเขาว่าโอเคฉันเข้าใจนะแล้วมันดีอีกอย่างเลยอีวันที่เรากระโดดแท็กซี่ไงเขาก็เป็นกุลสตรีดีเนาะกระโดดแท็กซี่เฮ้อหน้าอย่างเงี้ยไม่กล้ากระโดดอีกแล้วค่ะแต่ก็ดีอ่ะที่คิดว่าตัวเองทำถูกแต่มันทรมานมากตอนที่ว่าคิดถึงเขาอ่ะคิดถึงเขาทุกวันมีใครเป็นเหมือนยายบ้างไหมที่แบบว่าพอเราได้เจอใครแล้วมันใช่อ่ะมันใช่แล้วมันเขาอยู่ในหัวยายตลอดเวลา พออยู่ด้วยกันทุกวันเนี้ยจะเหมือนคนที่รักกันทุกวันเลยยายกับแฟนยายจะมีความรู้สึกแบบเหมือนเราเพิ่งรักกันอย่างเงี้ยเป็นอย่างนั้นทุกวันนะยายกับแฟนยายแต่ไม่รู้ก็จะเป็นกับยายหรือเปล่านะเป็นเหมือนยายหรือเปล่าแฟนยายเนี่ยเป็นคนที่อบอุ่นนุ่มนวลเป็นผู้ชายขี้อายนะคะยายก็ต้องขอโทษด้วยที่เขาหลายๆคนบอกยายมากินข้าวกับแฟนหน่อยเฮ้ยเขาขี้อายอ่ะเราก็บังคับเขาไม่ได้นะคะ คือ
คือคนเดนมาร์กเนี่ยหรือคนต่างประเทศหรือนิสัยแฟนยายเนี่ยเขามีพื้นที่ส่วนตัวสูงมาก สูงจริงๆและยายก็เคารพตรงนั้นด้วยยายก็ไม่กล้าที่จะไปยุ่งวุ่นวายอะไรนักหนาแล้วที่เขาจะมาตอบคำถามเรื่องเขาคิดยังไงกับกับที่ยายทำ YouTube นะคะเขายังค้างแฟนคลับอยู่เพราะว่าเขาป่วยเป็นอะไรล่ะความดันก่อนที่จะมาตอบคำถามอะเขาเป็นความดันสูง220นะคะช่วงนี้ยายก็เลยแบบไม่ไปยุ่งกับเขาไม่ไปบังคับไม่ไปจู้จี้กับเขาเพราะว่า220ความดันมันสูงมากคือยายต้องปล่อยเขารีแลกซ์คุณทำอะไรของคุณก็ทำไปนะแล้วฉันก็จะทำงานทำหน้าที่ของฉันไปก็คือพยายามให้เขารีแลกซ์ที่สุดเพราะแฟนยายนะเครียดเรื่องงานเครียดนู่นเครียดนี่เพราะแฟนยายทำกราฟิกดีไซน์ให้กับบริษัทเคียวซีรานะคะซึ่งเป็นบริษัทใหญ่ที่มาซื้อหุ้นหรือมาซื้อบริษัทที่ของเดนมาร์กของคนเดนมาร์กนะคะแกทำอยู่ในนั้นนี่แหละค่ะก็คือชีวิตยายแล้วก็แฟนยายนะคะว่าเจอกันได้ยังไงแล้วยายจะมาเล่าอะไรคอมเมนต์มาค่ะว่าอยากให้ยายเล่าเรื่องอะไรนะคะแล้วยายก็จะมาเล่าให้ฟังถ้ายายเล่าได้แล้วเจอกันใหม่ค่ะร่ำรวยทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ